กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนไทยตอนบนนะคะระวังพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้จนถึงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะเนื่องจากอิทธิพลของความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากจีนได้เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคกลางแล้วส่งผลให้ไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 27 เมษายนถึง 1 พฤษภาคมมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกรวมถึงฟ้าผ่าในบางพื้นที่ด้วยแนะประชาชนในพื้นที่ไทยตอนบนไม่อยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ส่วนเกษตรกรก็ขอให้ป้องกันความเสียหายทั้งกับไม้ผลและสัตว์เลี้ยงด้วย